มีเด็กเล่นอยู่ข้างในเล่นอะไรเอ่ยแต่งขนเหรอลูกแต่งขนครับผมกำลังแต่งขนอยู่ครับถึงไหมลองถึงไหมลูกไหนแม่ล้วงให้เดี๋ยวแม่ล้วงให้นะแม่ล้วง